สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยครับผ่านเตยอีสานบ้านหน้าสายหลาหากินครับพี่น้องสายหลาหากินของห้องวันนี้ก็พาพี่พ่อน้องมายามเบ็ดครับบาจิผ้ามายามตั้งแต่ทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วพี่น้องฝนมันตกแล้วก็บ่ได้ใส่แต่เว้นผมเลยใส่ตอนดึกๆนี่แหละแต่เว้นกันครับพี่น้องนี่แหละยางมาหอดเสาไฟทั้งแหลกเลยครับกินแล้วขั้นเด็กจุ่มน้ำนี่พี่น้องเอานี่ครับว่ามันติดหมันบ่หมันลมครับดินเขาเจ้าขุดเห็นนะเดี๋ยวพายามไปสาวเดียวครับเดี๋ยวพันตัวเองจะเสียบเงี้ยมันทีหลังหลอนครับพี่น้องหลังแหลกฮะไปเลยครับพี่น้องนี่ตามมือคือจีบว่านี่เนาะหลอนมัดเงินเจ้าสีแดงเนี่ยมันบอกว่าเบิ้งเนาะอันนี้ตามเคยเลยพี่น้องซื้อเยอะอีกหลังหนึ่งครับหล่อนครับป้าหล่อนรูหลังพี่น้องวันนี้หล่อนหลังเลยคือบ่เนาะเอาติดตามได้ครับพี่น้องติดตามมันจะหมานมันเนาะโอ้ฝังปลาไหลได้ป่ะเนาะแต่ว่าได้หัวคำของตัวครับพี่น้องไปพัดกินมาเฮ็ดคลิปมันเดือดเลยพันเตยเลยบไดเฮ็ดเอ้านี่ปลาดุกหน่อยครับพี่น้องตายข้าวเบ็ดเลยโอ้ตัวเล็กแหกมันหน่อยก็เสียวคือเก่าพี่น้องเอ้าโอ้ตายขอรอเลยปลาดุกหน่อยครับมันตายแล้วเนาะเอาไปเฮ็ดปลาแดกไปยังกับว่าไปเนาะพี่น้องก็มองตั้งกล่องกันครับพี่น้องปลดปลากันเด้อเดี๋ยวยังมีช็อตปลดปลาน้ำนี่จังไหนเอาสิเดี๋ยวพี่น้องไอ้เอาเด็กให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันเนาะอันเตะขอปลดปลากันนะจะเข้ากับกล่องมันหันไปปิดไล่ตอนไล่ตาเนี่ยด้วยพี่น้องน่าจะไปเห็นเลยตอนพันเตะยางไปเลยย่างหนึ่งยันโทษซ้ำจุ่มน้ำครับพี่น้องลุกหน่อยครับน้ำปตีนนี่แหละหัวมันจะได้ขี้เดียนเนาะพี่น้องมื้อทางเทียมี่โอกาสนะครับมื้อเดินฝนมาตกเดี๋ยวพานเตยเดี๋ยวพามาใส่เบ็ดกบอีกเทียนึงเนี่ยกับมาใส่ก็พอแล้วพี่น้องเย็นเงียน้ำอันนี้มันติดเลยดูนี่เล็กครับเดี๋ยวเสียบเงี้ยไปก่อนพี่น้องติดตามครับติดตามตัวแรกแหกมันเนาะกับพี่น้องปลาดุกหน่อยหน่อยเอาคือเก่าเนาะทำมันหน่อยก็ว่าจะเป็นปลาเดี๋ยวพันเตยจะเสียบเนี่ยอะไรมาทีหลังงานหอดหลังคือถ่ายมันจะคือบ่คือขาดว่าสิโดนเนี่ยคลิปนี้งานน้ำหวานกับชิลงนะพี่น้องเนาะจะได้แล้วบ่ได้มาใส่ย่ำเว้นมึงครับนี่ก็ที่หลังหนึ่งที่ซื้อนี่บ่มาใส่กระเพาะครับเป็นเว้นบ่เว้นหรอวะกบบ่เห็นกบครับพี่น้องนี่ใส่เนาะเบ็ดหลังหนึ่งที่ซื้อนี่เลยทำเลยว่ามีหลังหนึ่งนี่เลาะนี่แหละบ่เห็นนะเห็นเล็กกบไปทำพี่น้องนั่งอยู่ชิลอนอยู่ตามเคยเลยนะครับเหมือนกันทั้งต้นหนาของห้างครับพ่อยางไหนอยู่มีจังยางอันนี้เป็นเว้นกับหลอนอันนี้ห้อยเกี่ยวอยู่ครับพี่น้องมันติดอยู่เกี่ยวอยู่ก็ถือกับ
พี่น้องลงหลังต้นไหนครับครับเอาเร็วพี่น้องเอาเร็วนี่ปลาคอครับพี่น้องเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วครับเอาเร็วเอาวนตั้งกล่องกันพี่น้องเดี๋ยวเย็นได้ใจเย็นพันเตะนะใจเย็นครับตัวปลาครับดินอยู่นี่เลยนี่โอ้ยหาหมองตั้งกล่องไม่ได้พี่น้องมันกันแท้เนาะมันตั้งยากครับพี่น้องมันแล้วครับตัวแรกแขกมันครับพี่น้องคอครับโอ้เกี่ยวเป็ดไหมครับเฮ็ดทางเฮ็ดอยู่วังกระแลงนี่แหละพี่น้องเฮ็ดเดี๋ยวประมาณ5 โมงพอดีเลยลงมาใส่กับผัวครับนี่ครับมันครับโอ้ตัวแรกแขกมันแล้วนี่นะครับสุดท้ายก็มีจิบใส่เบ็ดในพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกันได้วันหัวแต่มีน้ำพี่น้องน้ำมันต้องมีจริงๆครับบ้านเตือนจริงๆมีปลายังดีขึ้นมาเอ้าขอให้FCหลายเด้อที่ผมมีที่ปล่อยปลามาโดนจิบปลาอยากหากินทางน้ำเอาเดี๋ยวขอปลดกันเด้อพี่น้องบางอย่างก็หล่นๆนี่นะเอาพี่เอาถือครับนี่เขียดตายแล้วอันนี้ก็ถือหลังทั้งในก็หมดคือน้ำบึงเด็ดถือหล่อนครับพี่น้องหล่อนเลยพี่น้องก็เป็นมุนที่นี่เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนได้ว่าได้กันได้ว่ากันแต่ว่ามันเป็นเกี่ยวไหมเกี่ยวหลุมเลยพี่น้องมองเด้อนี่ครับขั้นเบ็ดขั้นเบ็ดสีฟูเตืองูปลาพี่น้องเฮ้ยเนาะนี่ยังบ่ได้ตั้งเก็บมันตั้งโขกมันดึงกันมันตั้งโขกเตืองูปลาครับพี่น้องนี่ยังเนาะขอปลดกันเด้อพี่น้องเอ้ยอุ้ยนี่ยังก็บูน้ำไปเป็นปลาโคเฮ้ยครับพี่น้องมีเงี้ยมันจะได้ยุ่งกินเด็กๆแบบหลังใดเงี้ยยั่งอยู่นะเดินจะได้ไปครับก็ดึงเลยกะมดหล่อนเลยพี่น้องยังยั่งอยู่อันเตยใส่ลงดึงเท่งไปเลยดึงหยิบถีบเนาะดึงเท่งอยู่บริเวณมันไปใส่ยุ่นผิดขั้นสูบง่ายกระเจียวขาดครับไหลลงปลาปลามาท่อนี่แหละขั้นเลยนะเนี่ยไปดึงออกมาอยู่พี่ใส่เบ็ดกบการเบ็ดกบเฮ้ยให้มันห้อยกบกินแล้วมันหลุดแต่พอมีห้อยเต็มโอ้คือครับพี่น้อง
ที่ห้างก็คือธรรมดาบ่ห้างกันนี่นะที่นี่หลังหนึ่งขันกลางสินี่เท่านี้แหละคือไก่ห้างเลยมันก็ถือจักหลังอยู่ตรงหลังใดเราก็ได้วัดถือครับพี่น้องนี่ครับยามเบ็ดแล้วนะครับพี่น้องนี่แหละครับปลากะปลาควาตัวนึงนี่แหละพี่น้องกับปลาดุกหน่อยตัวนึง พอได้ปนกับวานจีได้ตื้มกันอีก2-3ตัวกับบ่หมานครับมื้อนี้จังติดตามกันคลิปหน้าครับพี่น้องว่าสิพาไปใส่เบ็ดกบน้ำสางสิเป็นจังไดสิคือบ่คือกะถ้าติดตามกันเบิ่งเด้อมื้อนี้ผ่านเตยอีสานบ้านนาสายลาหากินเป็นจังไดสิคือบ่คือสิหมานบ่หมานในคลิปหน้าเราลุ้นรอติดตามกันครับสำหรับคลิปนี้พี่นี่ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ